เมื่อพญาปลาอานนท์ผู้สูงศักดิ์กลายเป็นปีศาจกระหายเลือดมหาสมุทรอันสงบสุขจึงกลายเป็นสมรภูมินรกปริศนาแผ่นดินไหวที่โลกสงสัยจะเกี่ยวกับปลาอานนท์หรือไม่เรื่องราวของราชาปลาแห่งท้องทะเลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของปลาอานนท์ครับแรกเริ่มเดิมทีนั้นในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มีปลายักษ์ที่ใหญ่ที่สุดอาศัยอยู่ปลาตัวนั้นมีชื่อว่าปลาอานนท์มันมีขนาดลำตัวยาวถึง500โยชน์หรือประมาณ 8,000 กิโลเมตรแต่ปลาอานนท์ก็ไม่ใช่ปลายักษ์เพียงตัวเดียวในน่านน้ำกว้างใหญ่มันยังมีเพื่อนอีก5ตัวที่ก็มีขนาดตัวใหญ่ไม่แพ้กันพวกมันเนี่ยนะครับมีบริวารเป็นปลาเล็กปลาน้อยจำนวนมากอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมายาวนานโดยที่ปลายักษ์ทั้ง6ตัวไม่เคยกัดกินพวกปลาเล็กเลยแม้แต่ตัวเดียวแต่จะกินหินและสาหร่ายเป็นอาหารเท่านั้นจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งปลายักษ์ทั้ง5ได้เดินทางไปหาปลาอานนท์เพื่อร่วมประชุมพบปะกันเหมือนเช่นที่เคยทำแต่วันนี้นะครับเหล่าปลาเนี่ยได้ปรึกษากันว่าพวกมนุษย์และสัตว์สี่เท้าบนบกนั้นต่างมีราชาของพวกมันที่จะอยู่เหนือกว่าสัตว์ตัวอื่นๆเพื่อคอยตัดสินใจเรื่องต่างๆเมื่อเกิดข้อขัดแย้งพวกปลายักษ์จึงเห็นควรว่าจะแต่งตั้งให้ปลายักษ์สักตัวหนึ่งเป็นราชาของเหล่าปลาทั้งหมดและปลาทั้ง5เนี่ยนะครับก็ได้ให้คะแนนโหวตเป็นเอกฉันท์ว่าจะแต่งตั้งให้ปลาอานนท์เป็นพญาปลาปกครองเหล่าปลาในมหาสมุทรทั้งหมดต่อไปนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแหละครับเหล่าปลาทั้งหลายก็ให้ความเคารพนับถือพญาปลาอานนท์เป็นราชาเรื่อยมาและพญาปลาอานนท์เนี่ยก็ทำหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดีปกครองดูแลความสงบเรียบร้อยของปลาทั้งโลกอย่างสงบสุขกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่พญาปลาอานนท์กำลังหาหินและสาหร่ายกินอยู่ตามพื้นมหาสมุทรตอนนั้นเองมันก็เผลอกินปลาตัวเล็กตัวหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำเล่นในดงสาหร่ายเข้าไปพญาปลาอานนท์เนี่ยลิ้มรสชาติของมันอยู่นานเพราะคิดว่าเป็นสาหร่ายที่อร่อยมากๆแต่พอเขาคายเศษสาหร่ายนั้นออกมาดูพญาปลาอานนท์กลับพบว่าแท้จริงแล้วเขาได้กินเนื้อปลาตัวอื่นเข้าไปโดยไม่ตั้งใจแต่แทนที่เขาจะรู้สึกผิดที่กินพวกเดียวกันปลาอานนท์กลับติดใจในรสชาติไม่เคยคิดเลยว่าเนื้อปลามันจะอร่อยขนาดนี้ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยน่าจะกินเนื้อปลามาตั้งนานแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นพญาปลาอานนท์ก็เริ่มวางแผนที่จะกินบริวารของตนเองโดยในทุกๆวันเนี่ยนะครับปลาเล็กปลาใหญ่มากมายก็มักจะเดินทางมาพบพญาปลาอยู่เสมอพญาปลาอานนท์ก็จะใช้โอกาสนี้แหละครับจับปลาตัวเล็กกินวันละตัว2ตัวเพื่อไม่ให้มีใครสงสัยหรือจับได้ไม่นานนักพญาปลาอานนท์ก็ติดใจในรสชาติของเนื้อจนเลิกกินเนื้อไม่ได้และเริ่มเพิ่มจำนวนปลาที่กินขึ้นเรื่อยๆทวีคูณกระทั่งพวกปลาทั้งหลายเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าญาติพี่น้องในทะเลของพวกเขาเริ่มหายไปอย่างลึกลับพวกปลาเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจครับเริ่มรวมหัวกันประชุมหาสาเหตุที่ญาติพี่น้องปลาเริ่มหายไปว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่และก็มีปลาฉลาดอยู่ตัวหนึ่งครับที่จับสังเกตได้ว่าพญาปลาอานนท์นั้นมีกิริยาท่าทีที่แปลกไปจากเดิมและปลาตัวอื่นๆเนี่ยก็เห็นด้วยพวกมันจึงเริ่มวางแผนจับตาดูพฤติกรรมของราชาปลาตัวนี้อย่างใกล้ชิดจนวันหนึ่งในขณะที่เหล่าปลาเรียงแถวกันเข้าไปคำนับพญาปลาอานนท์อยู่นั้นเองฝูงปลาเล็กกลุ่มหนึ่งก็แอบไปซ่อนตัวอยู่ในสาหร่ายเพื่อเฝ้าดูพญาปลาอยู่ห่างๆปรากฏว่าขณะที่พวกปลาเข้าพบพระราชาปลาและกำลังจะกลับปลาตัวที่อยู่ท้ายแถวก็ถูกพญาปลาอานนท์จับกินอย่างสยดสยองเมื่อฝูงปลาเล็กรู้ความจริงแล้วพวกเขาก็รีบกระจายข่าวไปอย่างรวดเร็วพวกปลาเนี่ยหวาดกลัวมากเลยนะครับพากันหลบหนีออกจากเขตแดนของพญาปลาอานนท์จนหมดพญาปลาอานนท์ที่กินเนื้อปลาอยู่ทุกวันจนติดใจแล้วพอพวกปลาหนีไปกันหมดเขาก็ไม่มีอะไรให้กินถ้าจะให้กลับไปกินสาหร่ายอีกเนี่ยก็ไม่อยากจะกินอีกแล้วปลาอานนท์จึงเริ่มพยายามแหวกว่ายไปทั่วมหาสมุทรเพื่อที่จะเสาะหาเนื้อปลามากินแต่หายังไงก็หาไม่เจอครับจนกระทั่งมาถึงภูเขาใต้ทะเลลูกหนึ่งที่สูงใหญ่และดูลึกลับมากพญาปลาจึงทึกทักคิดไปเองว่าปลาทั้งหลายเนี่ยคงพากันมาหลบซ่อนอยู่ที่ภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้แน่ๆ
มันจึงแหวกว่ายไปรอบภูเขาใหญ่เพื่อตามหาปลาตัวอื่นและด้วยขนาดตัวที่ยาวถึง500โยชน์ทำให้พญาปลาอานนท์เนี่ยว่ายน้ำจนวนรอบภูเขาได้ทั้งลูกและเวียนกลับมาเจอหางของตนเองตอนนั้นแหละครับพญาปลาอานนท์ที่หิวจนหน้ามืดก็คิดว่าหางตัวเองเนี่ยคือปลาตัวอื่นที่ว่ายหนีไม่ทันปลาอานนท์ที่ไม่ทันได้ไตร่ตรองอะไรก็จัดการงับหางตัวเองไปสุดแรงเคี้ยวบดจนแหลกแล้วกลืนลงท้องไปทันทีไม่นานนักเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่หางจนไม่สามารถที่จะว่ายน้ำไปไหนต่อได้กลิ่นคาวเลือดของพญาปลาอานนท์เนี่ยนะครับล่องลอยไปทั่วมหาสมุทรพวกปลาเล็กปลาใหญ่ทั้งหลายที่ได้กลิ่นก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งหลั่งไหลออกมาจากที่ซ่อนเข้ามารุมกินเนื้อของพญาปลาอานนท์ตั้งแต่หัวจรดหางพญาปลาอานนท์ที่บาดเจ็บหนักก็ได้แต่นอนนิ่งหนีไปไหนไม่ได้ถูกรุมกินจนหมดทั้งตัวเหลือก็แต่เพียงโครงกระดูกขนาดยักษ์ทิ้งไว้รอบภูเขาใต้น้ำตั้งตระหง่านอยู่กลางมหาสมุทรมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับเรื่องราวของปลาอานนท์ที่ผมเล่าให้ฟังไปนั้นนะครับมาจากอัตถกถามหาสุตตโสมชาดกซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านมหาการหัตถีเสนาบดีเล่าให้พระราชาแห่งเมืองพาราณสีผู้ที่ติดใจในรสชาติของเนื้อมนุษย์ได้ฟังเพื่อต้องการจะสั่งสอนให้พระราชาเห็นถึงโทษของการติดในรสอาหารและให้พระราชาเนี่ยเลิกเสวยเนื้อมนุษย์ซะเพราะอาจจะทำให้ตัวเองและบ้านเมืองล่มสลายได้แล้วถามต่อมาว่าปลาอานนท์เนี่ยมาเกี่ยวกับแผ่นดินไหวได้ยังไงเพราะในคัมภีร์เกี่ยวกับโลกไม่ว่าจะเป็นไตรภูมิพระร่วงหรือพระไตรปิฎกฝ่ายมหายานก็จะกล่าวถึงชมพูทวีปซึ่งเป็นดินแดนที่มนุษย์อย่างเราอาศัยอยู่ว่ามันเป็นเกาะที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรไม่ได้ตั้งอยู่บนหลังของปลาอานนท์ตามที่เชื่อกันแต่ว่าปลาอานนท์นั้นจะเป็นปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในชั้นในสุดและลึกที่สุดของมหานาทีสีทันดรใต้เขาพระสุเมนแถมยังล้อมรอบด้วยภูเขา7เทือกและนาทีอีก7สายเป็นวงกลมล้อมเอาไว้และแต่ละชั้นเนี่ยนะครับก็จะมีปลาตัวที่เล็กกว่าปลาอานนท์อาศัยอยู่ด้วยปลาอานนท์เนี่ยจึงไม่ได้อยู่ใกล้กับโลกของเราสักเท่าไหร่พอผมลองหาข้อมูลดูว่าปลาอานนท์เนี่ยมาเกี่ยวกับแผ่นดินไหวได้ยังไงก็พบว่ามันมีอยู่หลายสาเหตุนะครับเช่นอาจจะมาจากบทอัศจรรย์ในฉากเลิฟซีนระหว่างศรีสุวรรณกับนางเกศราในเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ที่กล่าวว่าดังกำลังมังกรสำแดงฤทธิ์ให้มืดมิดกลางทะเลแลเวหาลงเล่นน้ำดำดึ่งถึงสุธาสถานกระทั่งหลังปลาอานนท์นอนปลากระดิกพลิกครีบทวีปไหวเมรุไกโยกยอดจะถอดถอนมัตติมิงกลิ้งเล่นชโลธรคงคาคลอนเคลื่อนคลั่งฝั่งสินธุซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเชื่อมแผ่นดินไหวกับปลาอานนท์ก็เป็นได้นะครับหรือก็อาจจะมาจากภาพจิตรกรรมฝาผนังในสมัยรัตนโกสินทร์ที่อยู่หลังพระพุทธรูปประธานในวัดใหญ่อินทารามจังหวัดชลบุรีซึ่งมีการวาดรูปปลาอานนท์กำลังไล่งับหางตัวเองอยู่ใต้เขาพระสุเมนและปลาขนาดใหญ่ตัวนี้แหละครับก็ถูกวาดให้ติดชิดกับแผ่นดินที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เลยหากเป็นเช่นนั้นก็คงไม่แปลกถ้าแผ่นดินจะไหวเมื่อปลายักษ์ขยับตัวนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของปลาอานนท์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย